จึงขอถือโอกาสโดยการนำท่านทั้งหลายนั่งสมาธิการนั่งสมาธิเป็นการปฏิบัติสมาธิภาวนาในท่านั่งในเมื่อเรานั่งลงไปแล้วรู้อารมณ์จิตของตัวเองนึกว่าพระพุทธเจ้าก็อยู่ที่จิตของเราพระธรรมก็อยู่ที่จิตของเราพระสงฆ์ก็อยู่ที่จิตของเราพระพุทธเจ้าก็คือจิตรู้ของเราพระธรรมก็คือจิตที่มีความรู้สึกสำนึกผิดชอบตัวดีพระสงฆ์ก็คือเจตนาตั้งใจจะละความชั่วประพฤติดีอยู่ตลอดเวลาจิตของเราเป็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกันแล้วทุกคนแต่ว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ของเรามันยังมีพลังน้อยต้องเริ่มเป็นแสงลิบดีเล็กกว่าแสงหิ่งห้อยนิดหนึ่งดังนั้นเราจึงมาตั้งใจปฏิบัติภาวนาเพื่อให้แสงพุทธธรรมอันนั้นสว่างไสวขึ้นในจิตโดยการบริกรรมภาวนาโดยการพิจารณาสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องกายและใจและจิตของเราโดยการตามรู้อารมณ์จิตของเราโดยความมีสติสัมปชัญญะขอบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าการทำสมาธิภาวนานี้เพื่อฝึกฝนอบรมจิตให้มีพลังงานคือสมาธิความตั้งมั่นมีสติสัมปชัญญะมีพลังแก่กล้าว่องไวต่อการรับรู้สถานการณ์และสิ่งแวดล้อมแม้ว่าเราจะภาวนาทำจิตให้มีสมาธิลึกซึ้งสักเพียงใดก็ตามจุดมุ่งหมายอยู่ที่เพื่อทำให้จิตมีความมั่นคงต่อการทำความดีมีสติสัมปชัญญะพิจารณาให้รู้รอบคอบไม่ใช่ปฏิบัติอย่างผู้งมงายมีดูกันที่ตรงนี้ส่วนเรื่องกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจของเรานั้นอย่าเพิ่งไปพยายามละให้มันเสียเวลาแต่เรามาสร้างพลังสมาธิคือความมั่นคงสติปัญญาความเฉลียวฉลาดรอบรู้ให้มันเกิดขึ้นในจิตของเราให้ได้คือทำจิตของเราให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานลักษณะของจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตสงบนิ่งสว่างไสวใสสะอาดเหมือนกระจกเงาเมื่อจิตของท่านผู้ใดเป็นอย่างนั้นเราสามารถที่จะรู้ว่าจิตแท้จิตตั้งเดิมจิตที่เป็นพุทธะนั้นมันเป็นอย่างไรเมื่อพุทธะยังไม่ปรากฏเห็นชัดเราก็ต้องพยายามปฏิบัติเรื่อยไปเมื่อจิตมีความมั่นคงมีสติมั่นคงความสว่างกระจ่างแจ้งมองเห็นสิ่งต่างๆมันจะบังเกิดขึ้นเองหากเรายังทำสมาธิอบรมสติสัมปชัญญะยังไม่ดีพอหรือยังไม่มีพลังงานพอที่จะใช้การได้แม้ว่าเราอยากจะรู้จะเห็นอะไรมันก็เหมือนคนตาบอดคนตาบอดมองไม่เห็นอะไรแล้วมันจะไปรู้ไปมองเห็นอะไรได้อย่างไรข้อนี้ฉันใดจิตที่ยังมืดมนถูกกิเลสทั้งหลายมันปิดบังถูกความปรารถนาลามกมันปิดบังอยู่ภายในจิตแล้วมันจะมืดมิด
ไม่ให้เรามองเห็นสิ่งใดๆตามความเป็นจริงมันก็จะไปมองเห็นแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสละทิ้งแล้วเช่นว่ายศสรรเสริญสุขเป็นต้นอันนั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสละทิ้งหมดแล้วทีนี้เรามามองเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของดีวิเศษไปยึดไปปรารถนาอยู่ในสิ่งนั้นเท่านั้นความปรารถนามันก็ปิดบังดวงตาไม่ให้มองเห็นธรรมอันละเอียดคือไม่ให้มองเห็นธรรมอันถูกต้องมองไปที่ไหนก็เห็นแต่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เป็นที่น่ารักใคร่ชอบใจส่วนดวงจิตที่สะอาดสว่างสงบเราจะมองไม่เห็นก็กิเลสเหล่านี้มันปิดบังดังนั้นการปฏิบัติธรรมโดยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าย่อมมีกฎเกณฑ์ที่เราควรจะเอาใจใส่ศึกษาให้เข้าใจกฎหมายปกครองบ้านเมืองก็ยังมีแม่บทของกฎหมายก็คือรัฐธรรมนูญปกครองบ้านเมืองนั่นเป็นตัวบทกฎหมายศาสนาพุทธหลักของการปฏิบัติและคำสอนก็ต้องมีตัวบทตัวแม่บทของศาสนาพุทธคืออะไรใครรู้ไหมเราจะนั้นต้องพยายามทำความเข้าใจตัวแม่บทของศาสนาพุทธอยู่ที่มนุษยธรรมอันนั้นคือศีลห้าข้อนี้แหละเป็นแม่บทเป็นกฎเกณฑ์ที่ชาวพุทธผู้นับถือพระพุทธศาสนาจะต้องยึดเป็นหลักปฏิบัติถ้าปฏิบัติตามแม่บทนี้ไม่ได้อย่าไปกล่าวถึงที่เราจะต้องปฏิบัติให้มันได้มรรคผลนิพพานไม่มีทางถ้าศีลห้าไม่ดีความเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นศีลห้านี้จึงเป็นคุณธรรมปรับพื้นฐานความเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์เมื่อขาวนังทีพระภิกษุสงฆ์สามเณรยังมีการด่าตำหนิติเตียนกันเก่งโกรธกันแล้วก็เกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้นมาเพราะไม่มีศีลห้ามันไม่บริสุทธิ์จึงด่ากันได้ตำหนิกันได้ติเตียนกันได้บางทีใครๆทำอะไรขึ้นมาก็ไปเดือดร้อนถึงตัวเองกินข้าวอิ่มแล้วเลอออกมาคนได้ยินก็ไปเดือดร้อนเขาเลออยู่ที่คอที่ปากเขานี่รู้เสียเธอถ้าตัวเองนี่ไม่มีศีลห้าจึงได้เที่ยวยกโทษไปถือเรื่องเล็กๆน้อยๆเอามาเป็นปัญหาให้เกิดเรื่องต้องถกเถียงกันเพราะฉะนั้นหลักการปฏิบัติที่นี่อาตมาจึงย้ำอยู่ที่ศีลห้าเท่านั้นทำไมจึงต้องย้ำอยู่ที่ศีลห้าข้อเพราะบริวารของอาตมายังไม่เลิกทะเลาะกันพวกนี้ศีลห้าไม่บริสุทธิ์สะอาดแล้วมันจะไปปฏิบัติธรรมขั้นสูงได้อย่างไรเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องย้ำอยู่ที่ศีลห้าใครจะว่าหลวงตาพุทธไม่มีภูมิก็ตามใจและพิจารณาดูแล้วบาปกรรมทั้งหลายที่เราทำลงไปนั้นไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากการปฏิบัติจิตศีลห้าที่จะต้องไปตกนรกเพราะว่านี่พวกท่านทั้งหลายยังไม่ได้สมาทานศีล8ก็รับทานข้าวเย็นกันอยู่บางคนแต่จนจะเข้าตะลงแล้วก็ยังอุตส่าห์เอาแป้งมาผัดหน้า
ยังแถมจิตให้โยธาปากเข้าไปด้วยก็ยังได้ไม่เห็นจะไปตกนรกใครจะประดับตกแต่งจะทานข้าวเย็นไม่จะฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดูการละเล่นต่างๆก็ดูได้ทำได้แต่ไม่มีโทษถึงต้องตกนรกถ้าหากว่าใครละเมิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งตกนรกทันทีนี่คือแม่บทของศาสนาพุทธสู่กันที่ตรงนี้ต้องพากันทำความเข้าใจให้ดีถ้าหากว่าผู้บวชในพระพุทธศาสนานี่ไม่สังวรในศีลห้าข้อดี ปฏิบัติศีลห้าข้อนี้ยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแม้ว่าเราจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีล227หรือ48มันก็ทำเพราะตัวแม่บทที่เป็นพื้นฐานมันไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนว่าให้เราละบาปละอย่างไรก็ละที่ศีลห้านั่นเองใครไม่ทำผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งได้ชื่อว่าละบาปได้เด็ดขาดเมื่อได้มาละบาปได้โดยเด็ดขาดแล้วผลเพิ่มของบาปมันก็ไม่มีสิเมื่อวานนี่ทุกหัวปลาต้มยำรับทานอยู่แต่วันนี้จุดแล้วก็หยุดต่อไปจนกระทั่งทั่วชีวิตบาปมันก็มีอยู่เพียงแค่นั้นแหละเพียงแค่ทุกหัวปลาเพราะเราไม่ได้ทุกมันอีกนี่พูดง่ายๆฟังให้มันเข้าใจเราก็เอาไปพิจารณาตรวจตราศีลของตัวเองว่าเราบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีไหมก็ปฏิบัติได้ก็เป็นแผนการของการตัดผลเพิ่มของบาปไม่ให้มากขึ้นมีเท่าไหร่ก็อยู่เพียงแค่นั้นที่ได้นอกจากจะเป็นการตัดทอนผลเพิ่มของบาปแล้วยังเป็นอุบายบั่นทอนพลังของกิเลสให้ลดน้อยลงหรือหมดไปปฏิบัติอย่างไรเราท่านเมื่อโปรจักก็นึกถึงศีลข้อปาณาติบาตสมุสาวาทพระพุทธเจ้าไม่ฆ่าไม่ด่าไม่ตีเราก็หยุดทันทีถ้าจิตใจมันโลภมันอยากได้โน่นอยากได้นี่ถ้าเป็นทางที่ได้โดยครอบครันแล้วให้มันโลภไปอยากได้อะไรแสวงหาเอาด้วยลำแท่งแต่ให้มันถูกต้องตามศีลและธรรมกฎหมายแต่ว่าอย่าให้มันผิดศีลข้ออทินนาทานแต่หนุ่มเจ้าสาวทั้งหลายเกิดรักเกิดข้อกันเราเป็นรักล่วงเกินจิตใจของพ่อของแม่ผู้ปกครองงดเว้นกันที่ตรงนี้ใครนึกอยากจะโกหกก่อพวงก็นึกถึงศีลข้อมุสาวาทใครมัวเมาในการเล่นหวยบัตรหวยเบอร์เล่นการพนันสุรายาเมาก็นึกถึงศีลข้อสุรางดเว้นทันทีตั้งใจเอาไว้ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะหยุดฉันจะงดฉันจะเว้นท่านเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแล้วนี่ต้องตั้งใจให้มันแน่วแน่ว่าเราจะละบาปตามคำสั่งของพระพุทธเจ้าถ้าเราละไม่ได้เว้นไม่ได้เราจะเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าได้อย่างไรนี่คือหลักกฎเกณฑ์ของการละความชั่วหรือละความบาปมันอยู่กันที่ตรงนี้ถ้าละบาปได้ตามกฎเกณฑ์ของศีลห้าแล้วหายห่วงไม่ต้องไปกังวลอะไรอีกแต่มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์มันก็ตัดกรรมตัดเวรการตัดเวรก็คือว่ายุติการทำกรรมยุติการทำกรรมที่ชั่วที่จะทำให้เกิดเวรอาฆาตพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกันมันก็หมดเท่านั้นเพราะว่าสิ่งใดที่มันจะเป็นกรรมเป็นเวรที่ชั่วจะให้ผลร้ายประโยชน์ทันทีไม่ต้องไปหาพระที่ไหนมาเสกมาเป่าให้หมดกรรมหมดเวรมันไม่มีทางหรอก
การตัดกรรมตัดเวรก็คือการหยุดทำบาปตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้อันนี้เป็นการตัดกรรมตัดเวรเพราะฉะนั้นหลักของการตัดกรรมตัดเวรมันอยู่ที่ตรงนี้พอเราตัดกรรมตัดเวรได้เด็ดขาดว่าจิตของเรานี่มันสงบไปแล้ว50%แล้วนะโยมนะมันสงบจังไรเพราะมันไม่มีความหวาดระแวงว่าคนโน้นเขาจะมาทำร้ายคนนี้เขาจะมาทำร้ายผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์สะอาดดีเนี่ยเป็นผู้ยอมเสียสละชีวิตเพื่อชีวิตของคนอื่นชีวิตเลือดเนื้อในกายของเราสละทิ้งหมดแล้วแม้แต่เข้าไปในป่าเสือมันก็ไม่กินเพราะเสือมันไม่อยากกินของที่เขาทิ้งแล้วมันจะกินแต่ของที่เขาหวงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรามาเป็นนักปฏิบัติต้องทำความเข้าใจในแม่บทของศีลและระเบียบที่เราจะพึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วก็ตั้งใจทำสมาธิภาวนาโดยวิธีการต่างๆที่เราคล่องตัวและชำนิชำนาญมาแล้ว ให้จิตมันมีความมั่นคงทีนี้สำหรับวิธีการทำสมาธิในวันนี้จะขอแนะนำเอาไว้2 วิธีวิธีหนึ่งต้องบริกรรมภาวนาพุทโธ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 เอาไว้ทุกลมหายใจไม่เฉพาะแต่เวลาที่เรามานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดต้องพุทโธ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 ได้ตลอดเวลาเราพูดมีสติเวลาเราคิดมีสติเมื่อเราท่องพุทโธแล้วมันเป็นอุบายทำจิตให้มีสติสัมปชัญญะแล้วก็มีพลังของสมาธิบังเกิดขึ้นจิตมีความเข้มแข็งสติคล่องไวรู้ทันการต่อไปเราอาจจะไม่ท่องพุทโธก็ได้กำหนดตามรู้ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดทุกขณะจิตทุกลมหายใจจนกระทั่งมันเป็นเองโดยอัตโนมัติทีนี้ประโยชน์อะไรที่เราจะต้องมาทำสติกำหนดตามรู้การยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นอุบายวิธีฝึกหัดจิตของเราให้มีความสำรวมเมื่อเรามีสติรู้อยู่กับสิ่งเหล่านี้จักขุนาสังวโรสาธุเราก็ได้สำรวมตาสาธุโสเตนะสังวโรเราก็ได้สำรวมหูคาเนนะสังวโรสาธุเราก็ได้สำรวมจมูกเกียวหายะสังวโรสาธุเราได้สำรวมลิ้นกายเยนะสังวโรสาธุเราได้สำรวมกายมนาสาสังวโรสาธุเราได้สำรวมจิตการสำรวมนั้นคือเจตนาตั้งใจคอยระแวดระวังเป็นอุบายให้เกิดสติสัมปชัญญะเพราะสิ่งนั้นเป็นอารมณ์จิตเมื่อจิตมีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกย่อมเพิ่มพลังงานขึ้นมาทำให้ศีลบริสุทธิ์สะอาดเพราะเรามีสติคอยระมัดระวังอยู่ตาเห็นรูปมีสติหูได้ยินเสียงมีสติจมูกได้กลิ่นมีสติเล่นได้รสมีสติโดยเฉพาะเรื่องเล่นได้อาหารที่มีรสถูกปากไม่ถูกปากไม่สำคัญถ้ามันอร่อยก็กินให้มันมากๆถ้ามันไม่อร่อยก็กินแต่น้อยๆอย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจและอย่าบ่นเอากันแค่นี้กายถูกต้องสัมผัสก็มีสติใจไม่คิดก็มีสติเอาสติตัวเดียวคอยกำกับระมัดระวังอยู่เมื่อเรามีสติสังวรระวังอยู่กับสิ่งเหล่านี้
มันก็เป็นอุบายวิธีให้กายวาจาและใจของเราเป็นปกติกายปกติไม่ฆ่าไม่ลักไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดต่อตาเมตุมิจฉาจารไม่ดื่มน้ำเมาวาจาของเราไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลใจของเราไม่เพ่งเล็งในสมบัติของตนอื่นไม่อยากได้สมบัติของตนอื่นไม่พยาบาทอาฆาตเกลียดแค้นใครมีใจมีความเห็นชอบเกี่ยวกับสัมมาทิฏฐิเห็นว่ามีบุญบาปมีบุญมีสุขมีทุกข์มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและธรรมพระสงฆ์จิตต้องมีสมาธิมีสติปัญญาได้ความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะตามกฎแห่งความเป็นจริงคือรู้อนิจจังทุกขังอนัตตารู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเมื่อจิตมีพลังงานดีแล้วมันจะรู้ของมันเองไปหมดนั่นแหละแต่ที่เราปฏิบัติยังไม่ถึงยังไม่ได้แต่เราอยากจะรู้มากรู้มากแล้วก็ได้แต่คุยกลายเป็นคนตาบอดคุยสูงดังนั้นเราจะหัดเป็นคนตาบอดคุยสูงนักปฏิบัติทั้งหลายโดยส่วนใหญ่มีแต่คนตาบอดคุยสูงผู้ที่ทำตัวเป็นนักปฏิบัติเป็นกรรมฐานถ้าเราปฏิบัติสมาธิยังไม่เกิดจิตยังไม่เป็นสมาธินี่เราไปคุยไม่ได้หรอกถ้าเกินคุยก็มีแต่เรื่องโกหกมนุษย์ในโลกนี้ใครหนอจะโกหกใครแน่เรียนเกินผ้าสีดำๆไม่มีเพราะฉะนั้นให้ระวังครูบาอาจารย์ของเราท่านย้ำนักย้ำหนาว่าเอาสมาธิให้มันได้เอาสมาธิให้มันได้ที่ในการทำสมาธิทำอย่างนี้เด้อพอไปลองทำลองดูถ้าใครไม่เชื่อถ้ารับฟังได้แล้วก็ทำไว้ลองดูวันนี้ก็มีให้ทีคนหนึ่งไปถามว่าทำไมจิตใจมันมีแต่ความฟุ้งซ่านมันไม่สงบสักทีว่าอย่างไรสงสัยจะไปโดนใครโกหกมาแล้วมั้งว่าจิตมันฟุ้งซ่านนั่นเป็นแบบนี้ก่อนศีลอบรมสมาธิศีลหมายถึงศีลที่บริสุทธิ์อย่างต่ำศีล5กายวาจาบริสุทธิ์ปราศจากโทษเมื่อมานั่งสมาธิแล้วจิตก็สงบเป็นสมาธิได้ง่ายสมาธิที่มีศีลเป็นเครื่องประกันความปลอดภัยมันทำให้เกิดปัญญาที่ได้คำว่าปัญญาที่เกิดขึ้นมานี่มันไปรู้พระไตรปิฎกจบทั้ง84,000พระธรรมขันธ์อย่างนั้นหรือเปล่าจะไปเข้าใจผิดกันนะปัญญาที่มันเกิดขึ้นก็คือความคิดที่มันคิดไม่หยุดนั่นเองแต่เป็นความคิดอะไรก็ได้ที่มันคิดไม่หยุดเราไม่ได้ตั้งใจคิดมันก็คิดของมันขึ้นมาตั้งใจคิดมันก็คิดของมันขึ้นมาเพราะที่เราไปเข้าใจผิดว่าความคิดนั้นคือความฟุ้งซ่านแล้วเราก็อยากจะให้จิตมันหยุดคิดเพราะเราติดความสงบติดความนิ่งของจิตแต่แท้ที่จริงทำบริกรรมภาวนาพุทโธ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 ที่ท่องเอาไว้นั่นน่ะมันอะไรเสียอีกก็คือความคิดนั่นแหละมันอะไรเสียอีกก็คือความคิดนั่นแหละทีนี้ว่าภาวนาพุทโธพุทโธหัดคิดพุทโธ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 จำจ้องตัวจำนี้ทำนานแล้วสมาธิมันเกิดเองพอสมาธิมันเกิดขึ้นมาเล็กหน่อยมันก็ทิ้งพุทโธที่มันตั้งใจคิดอยู่นั่นแล้วไปคิดอย่างอื่นขึ้นมาความคิดอย่างอื่นนั่นก็คือความคิดเหมือนกันกับพุทโธนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเมื่อจิตมีความคิดเกิดขึ้นมาเองปล่อยให้มันคิดไปเลยปล่อยให้มันคิดไปแล้วเอาอย่างนี้ตั้งใจเอาไว้ว่าเอาใจที่คิดไปถึงไหนฉันจะตั้งใจดูแกคิดไปเหนือไปใต้คิดไปนรกคิดไปสวรรค์คิดไปบ้านคิดไปช่องคิดไปเที่ยวหาเที่ยวแต่เที่ยวสาวคิดไปลักไปขโมยไปจี้ไปต้มตามมันไปรู้มันไปมันจะไปถึงไหนทีนี้ถ้าเราการคิดนั้นเป็นอารมณ์จิตพอเราสติตามรู้มันไปเมื่อสติสัมปชัญญะตัวนี้มีพลังแก่กล้าขึ้นผลมันจะเกิดขึ้นเป็นสองอย่างถ้าสติตามทันความคิดทุกขณะจิตคิดไปดูไปคิดไปดูไปคิดไปดูไปตัวคิดไม่หยุดนั่นเป็นตัวที่ตกสติรู้พร้อมในขณะที่จิตมีความคิดนั่นคือตัววิจารณ์คิดไม่หยุดแล้วกำหนดดูมันเรื่อยไปแต่เดี๋ยวทีมันก็บังเกิดขึ้นคิดไปดูไปคิดไปดูไปกายก็เบาจิตก็เบาหนักเข้ากายก็สงบจิตก็สงบมันสงบจากไรมันคิดอยู่ไม่หยุดมันสงบจากไรเอาคำพีไหนมาพูดมันคิดอยู่มันสงบถ้าจิตตัวรู้สติตัวรู้มันเป็นปกติไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้ายในความคิดนั้นคิดแล้วก็ปล่อยวางไปพออารมณ์กับจิตมันโดดเด่นจนทราบสติที่ไปกำหนดรู้อยู่ที่ความคิดที่เกิดดับเกิดสุขอย่างแน่วแน่มั่นคงโลทันทุกขณะจิตเขาเรียกว่าอะไรจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่ใช่หรือภาวนามาจนกระจายไม่พอใจความคิดที่มันคิดอยู่ไม่หยุดสติไปตั้งอยู่ที่ความคิดกำหนดรู้ที่ความคิดตลอดไปนี่แหละตัวนี้แหละเขาเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนักปฏิบัติทั้งหลายโง่มานานแล้วเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจซะให้ดีท่านอาจารย์เขาท่านพูดเป็นคติเตือนใจไว้ว่าเมื่อก่อนนี่จิตข้ามันสงบสว่างสบายแต่เดี๋ยวนี้มันมีแต่ความคิดมันไม่สงบสักทีนี่อาจารย์ใหญ่เปิดคำพีเอาไว้อย่างนี้ทำไมลูกศิษย์ให้จดจำคำสอนของอาจารย์เพราะฉะนั้นเรามาสอนกรรมฐานอยู่นี่เกือบ20 ปีหรือ20 ปีแล้วมันจึงหาคนเอาดีไม่ได้เพราะไม่เชื่อครูบาอาจารย์อาจารย์ใหญ่ท่านว่าเวลานี้จิตข้าไม่สงบมีแต่ความคิดพอถามท่านว่าจิตมันเสื่อมหรืออย่างไรถ้ามันเอาแต่นิ่งสงบอย่างเดียวมันก็ไม่ก้าวหน้าสิท่านว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์สังเกตตัวให้ดีถ้าขณะใดจิตของเรามีการคิดก็ปล่อยให้มันคิดไปบ้างแต่ให้มีสติกำหนดตามรู้ไปแต่กำหนดตามรู้ไปแล้วถ้ามันนิ่งว่างก็ปล่อยให้มันว่างก็ปล่อยจะไปคิดอะไรขึ้นมาจะไปตั้งใจคิดแต่ถ้ามันคิดขึ้นมาเองแล้วให้ดูมันทันทีไล่กันไปอย่างนี้โดยธรรมชาติของจิตถ้ามีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก
ของเราก็จะมีความมั่นคงต่อการจดจ้องดูอารมณ์ที่เกิดดับอยู่สติสัมปชัญญะก็รู้พร้อมอยู่จิตคิดไปเองสติกำหนดรู้เองโดยอัตโนมัติแล้วก็มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเอกัคคตาถ้าจิตดำเนินอยู่ในระดับนี้มีความมั่นคงไม่หวั่นไหวก็ได้ฌานที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าปฐมฌานเพราะฉะนั้นจิตเดินขั้นสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีมันก็อาศัยกำลังองค์ฌานนั่นแหละเป็นเครื่องหนุนเวลาเราพิจารณาไปบริกรรมภาวนาไปก็จิตมันคิดขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจเรารู้สึกไม่พอใจบางครั้งจะให้มันหยุดคิดมันไม่ยอมหยุดคือมันได้วิตกก็คือความคิดอันใดมีสติรู้พร้อมในขณะจิตนั้นเรียกว่าจิตได้วิตกวิจารเป็นองค์ประกอบของฌานเป็นองค์ที่หนึ่งและองค์ที่สองของฌานจะเรียกว่ามีฌานประกอบด้วยองค์หนึ่งองค์สองแล้วจิตมันซึมซาบในอารมณ์ของฌานนั้นถ้าก็เกิดมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งจิตกำหนดว่าอารมณ์จิตตัวเชื่อมันเหมือนเชื่อตัววันเดินไปสนุกไปบางทีจิตบางตัวเนี่ยพอดูไปเพลินไปมันเกิดสว่างขึ้นมาแล้วพอมันเกิดสว่างขึ้นมาแล้วมันฉายหนังให้ดูกับผมเลยจิตมันฉายหนังให้ดูกับผมเมื่อมันสว่างสวัยแล้วกระแสมันส่งออกไปข้างนอกบางทีมันก็ไปเป็นจอสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหน้าแล้วมีรูปภาพอะไรต่างๆขึ้นมาในขณะนั้นจิตของใครจะฝังแน่นหรือเกิดพันกับสิ่งใดๆเมื่อก่อนเข้าสมาธิมันก็จะแสดงมโนภาพเป็นตนเป็นตัวขึ้นมาให้มองเห็นเหมือนกับเรานั่งดูโทรทัศน์นั่นแหละบางทีคนที่มีโชคดีก็เห็นตัวเลขไหลกันมาหลายออกจากสมาธิเราทิ้งไปนั่นคือดอกไม้พญามารพิจารณาดูให้ดีเด้อนักปฏิบัติทั้งหลายมีบาสิกาสาวๆคนหนึ่งมาจากกรุงเทพมาถามว่าเมื่อก่อนนี้หนูนั่งสมาธิจิตสงบสว่างอยู่มาวันหนึ่งภาวนาไปแล้วมันเห็นเลขหวยเบอร์เลข3 ตัวออกมาพอจากสมาธิมาแล้วก็เลยไปซื้อหวยถูกจริงๆทีนี้พอเสร็จแล้วภายหลังมาภาวนาแล้วมันไม่เป็นอย่างเก่าเลยเขาก็เลยเกิดสงสัยว่าทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นที่ตัวจะทำผิดศีลคนซื้อหวยซื้อเบอร์นี่คนขายก็ผิดกฎหมายคนซื้อก็ผิดกฎหมายในเมื่อไปขโมยซื้อมันก็เป็นอธินาทานศีลก็อธินาทานมันไม่บริสุทธิ์มันวิบัติแล้วมันจะภาวนาได้อย่างไรจะไปเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะเรื่องนี้นักปฏิบัติควรจะได้พิจารณาให้มันซึ้งเราพูดมามากแล้วต่อไปนี้เรามาตั้งใจบริกรรมภาวนาทำสมาธิให้จิตมันสงบนิ่งเป็นสมาธิขอให้ทุกท่านกำหนดบริกรรมภาวนาพุทโธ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 ไว้ในใจสำหรับผู้ที่หัดภาวนาใหม่ถ้าพุทโธพุทโธพุทโธถ้าจิตมันเที่ยงพุทโธไปคิดต่างอื่นก็ให้ดึงมาหาพุทโธแล้วท่องพุทโธพุทโธพุทโธไปใหม่สำหรับผู้ที่ภาวนาพุทโธมาจนคล่องตัวจนจิตมันเกิดความคิดอ่านขึ้นมาแล้วปล่อยให้มันคิดไปแต่สังเกตดูมันอยู่ในลักษณะที่เบากายเบาใจอารมณ์เป็นที่สบายก็ปล่อยให้มันไปแต่ให้มีสติกำหนดตามรู้อยู่แค่ต้องการปฏิบัติมันอยู่ที่ตรงนี้
ทีนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบตัวสั่นตัวโยกตัวโคลนหรือลมหายใจทำท่าจะหายขาดไปหรือมีอะไรเกิดขึ้นให้เฉยอยู่กำหนดรู้ที่จิตเพียงอย่างเดียวในชั่วโมงนี้ให้ตัดสินใจเด็ดขาดว่าอะไรเกิดขึ้นถ้าไม่สนใจเท่านั้นท่านจะดูจิตของท่านอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ตั้งใจบริกรรมภาวนาไปเกิดอยู่เคยพิจารณาอะไรคล่องๆแล้วก็พิจารณาไปตามที่ตนถนัดก็แล้วกันเป็นกิริยาของจิตเรากำหนดรู้จิตของเราในท่าเดินตัวกระเดินจงกรมขณะที่เดินจงกรมก็กำหนดอารมณ์ภาวนาเหมือนกับขณะที่เรานั่งนั่งภาวนาพุทโธพุทโธเดินจงกรมกับพุทโธพุทโธหรือยกต่อต่อหนอแล้วแต่ถนัดเวลาเดินกำหนดจิตภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธเวลานอนลงไปก็พุทโธพุทโธพุทโธจนกว่าจะนอนหลับตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่นึกพุทโธเอาไว้ทันทีที่ให้ปฏิบัติการนี้ตลอดไปอยู่ในสมาธิเรามาสำรวมจิตสำรวมใจเฉพาะเวลานั่งหลับตาสมาธิพุทโธพุทโธพอออกจากที่นั่งสมาธิไปแล้วเราให้เอาใจใส่ตัวเองคือให้ฝึกสติมันจะไม่คุ้มเพราะว่าเวลาทำสมาธิของเรามันน้อยเกินไปถ้านั้นต้องหัดทำใจให้มีสมาธิอยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจนอนหลับลงไปแล้วก็ให้มันมีสมาธิอยู่ซึ่งมันจะเป็นไปเองเมื่อเราเกิดตกลมให้คล่องให้ชำนิชำนาญแล้วบางทีบางคนภาวนาหนักเข้าจิตสงบสว่างเวลานอนแล้วจิตมันก็สงบสว่างบางทีเข้าใจว่าตัวเองนอนไม่หลับก็ดีแต่แท้จริงจิตมันเป็นสมาธิจิตสมาธินี่ถ้าเราฝึกให้มันคล่องชำนิชำนาญแล้วการนอนไม่มีหรอกนอนก็นอนแต่กายแต่ว่าจิตมันไม่ยอมนอนพอนอนหลับปุ๊บลงไปมันก็สว่างรู้อยู่ในจิตตลอดคืนนั่นจิตมันอยู่ในสมาธิบางทีนักภาวนารู้เท่าไม่ถึงการประวัติตัวเองนอนไม่หลับสงสัยตัวเองอยู่เรื่อยถ้าใครสงสัยต้องข้องใจก็ให้ทดสอบพิจารณาดูถ้านอนลงไปแล้วมันไม่หลับตลอดคืนตื่นขึ้นมาแล้วมันง่วงไหมมันเพลียไหมมันอ่อนไหมนี่ให้กำหนดหมายรู้อย่างนี้ถ้าหากว่ามันไม่ง่วงไม่อ่อนเพลียกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบแล้วมารู้จักเหน็ดเหนื่อยนั่นแสดงว่าจิตมันอยู่ในสมาธิกายมันได้นอนหลับจากเต็มที่เราเมื่อจิตเป็นสมาธิเราทำให้กายเบาทำให้จิตเบาทำให้กายสงบทำให้จิตสงบเมื่อกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบเราก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่สิ่งแปลกๆทั้งหลายเหล่านี้มันจะบังเกิดขึ้นบางทีเรานอนลงไปแล้วกำหนดจิตมันหลับแล้วมันสงบสบายบางทีมีคนมาปลุกเรานอนไม่รู้สึกตัวแต่เมื่อเรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วเพื่อนเขาถามว่านอนหลับหรือเปล่าไม่ได้นอนหลับไม่ได้นอนหลับทำไมปลุกไม่ตื่นแล้วเราก็จะสงสัยตัวเองถ้าจิตอยู่ในสมาธิท่านอัปปนาสมาธินี่ใครจะปลุกอย่างไรมันก็ไม่ตื่นเอาไฟมาจี้มันก็ไม่รู้สักจุดถ้าคนภาวนาเขาไม่อธิษฐานจิตเอาไว้ว่าถึงเวลานั้นเขาจะออกจากสมาธิในช่วงที่ไม่ถึงเวลาที่เขากำหนดไว้เนี่ยใครจะมาทำอะไรมันไม่รู้สึกตัวตอนนั้นอันหนึ่งละที่ทำให้นักปฏิบัติจะต้องสงสัย
ต่อหนึ่งเมื่อจิตสงบไปไวเข้าทีหลังมามันสงบลงได้หน่อยความคิดมันจะฟุ้งขึ้นมาเราก็จะว่าจิตของเรามันฟุ้งซ่านให้สังเกตตัวให้ดีถ้าจิตมีความคิดเรากำหนดดูถ้ามันรู้สึกว่าความคิดมันช่วยให้เราสบายก็ปล่อยให้มันคิดไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อทำสมาธิเก่งแล้วมันนอนไม่หลับไม่สงสัยตัวเองจะโรคประสาทหรือเปล่าแต่เดี๋ยววิ่งไปหาหมอก็จะหาว่าเราเป็นโรคประสาทฉีดยาระงับโรคประสาทเข้าให้แต่เดี๋ยวมันก็จะเป็นเลยเป็นเดือนเป็นปีอันนี้หลวงพ่อเคยเจอมาแล้วเพราะฉะนั้นเตือนท่านทั้งหลายเอาไว้เพราะว่ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นก็ได้ทั้งวันแล้วก็ให้สังเกตตัวให้ดีถ้าจิตมันมีความคิดแต่มันทำให้เราสบายดูไปแล้วมันทำให้เกิดมีความสุขเกิดมีความรู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมาต่อให้มันคิดไปให้มันรู้ไปมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเป็นลักษณะของมันจะเป็นอย่างนี้แต่เราภาวนาโตจิตก็รู้สึกว่าบางทีรู้สึกว่าชาตามตัวนิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบก็วูบวาบลงไปนิ่งสว่างโล่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้จึงพาสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเรื่องราวในธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรให้ภิกษุเป็นสวัสดีฟังที่ตาอิติปัตตนะนิกทายวันเป็นต้นด้วยรู้ก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสุดสองอย่างพวกเธอทั้งหลายไม่ควรต้องเสพส่วนสุดสองอย่างนั้นคืออะไรกามสุขันธิกานุโยชน์การประกอบตนให้พัวพันอยู่ในกามสุขหมายถึงทำตนให้สบายจนเกินไปส่วนอย่างเห็นแก่หลับเห็นแก่นอนเห็นแก่กินเห็นแก่เที่ยวอะไรพวกนี้พวกกามสุขันธิกานุโยชน์ทั้งนั้นอาตะกิลมัฏฐานุโยชน์ทรมานตนให้ได้รับความลำบากในการปล่อยจิตให้ตกอยู่ในอำนาจของราคะโทสะโมหะเจ็บตัวใหม่ทำความไม่สบายใจในโอวาทคำสั่งสอนครูบาอาจารย์จนความหิวไม่ได้อะไรพวกนี้มันเป็นอาตะกิลมัฏฐานุโยชน์ฉะนั้นอารมณ์ใดที่ทำให้เราทุกข์ใจไม่พอใจนั่นคืออาตะกิลมัฏฐานุโยชน์หรือการประกอบตนทรมานตนด้วยวิธีการต่างๆสองอย่างนี้บัพพจิตไม่ควรทำควรเราก็ปฏิบัติตามทางสายกลางไม่ย่อนนักไม่ตึงนักไม่พอดีบริโภคอาหารกับโภชเนมัตตัญญุตาด้วยจักรบาลในการบริโภคไม่มากนักไม่น้อยนักภาคริยานิโยคประกอบความเพียรอินทรีย์สังวรสำรวมอินทรีย์แต่มันอยู่ในระดับกลางๆโดยไม่รู้สึกว่าเป็นการทรมานและไม่ควรสบายจนเกินไปอันนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาที่เรียกพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงทุกข์ที่โตทั้งหลายความเกิดมันเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายก็เป็นทุกข์โสกะปฏิเทวะความโศกเศร้าลั่นไกลปฏิเทวนาการก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นนี่พระองค์ที่ทุกข์ให้มองเห็นแล้วก็ได้มาทุกข์กันเกิดขึ้นเกิดความไม่พอใจต่อวิภวะตัณหาสุขเกิดขึ้นเกิดความพอใจต่อตามตัณหาเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตมันมีกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหามันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์นั่นแหละเข้ากันไปทุกข์นี่คือทุกข์อริยสัจทุกขังอริยสัจจังคือทุกข์อริยสัจในเมื่อพระภิกษุเดินแต่ว่าจีฟังจบลงจิตของท่านอัญญาโกณทัญญาเป็นสมาธิเข้าลงไปนี่ปั๊บสว่างรู้ตื่นเบิกบานตอนแรกนี่รู้อยู่ที่เฉยรู้อยู่ที่จิตการกำหนดรู้นิ่งอยู่ที่จิตอยู่นั่นเป็นญาณจิตกำลังมีญาณแต่ยังรู้
แต่จิตนิ่งอยู่ในสมาธิเพิ่มพลังงานจนมีกำลังแก่กล้าเกิดใช้ตัวคือความพิจิตรขึ้นมาเรียกว่าปัญญาอุตปาทิปัญญาบันเกิดขึ้นแล้วจิตมีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกในเมื่อมีพลังแก่กล้าขึ้นก็สามารถกำหนดปัญญาคือความคิดที่เกิดจากสิ่งนั้นให้แยกแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงวิชาอุตปาทิวิชาบันเกิดขึ้นแล้วเมื่อวิชารู้แจ้งเห็นจริงจิตตัดกระแสแห่งความรู้ก้าวลงไปสู่สมาธิขั้นละเอียดอีกตัดต้นอาโลโตอุตปาทิพอจิตรู้แจ้งเห็นจริงสมาธิแก่กล้าเกิดความสว่างไสวมันเป็นอาโลโตอุตปาทิในจิตของผู้ปฏิบัติแล้วนำมาเข้าไปสู่สมาธิอันละเอียดก็มองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาอันนี้คือความรู้ธรรมะขั้นละเอียดมันเป็นแบบนั้นปัญญาเป็นปัญญาอะไรเพียงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาจะดูพระพุทธเจ้าสอนต่อไปว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นดับไปก็เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ให้มันชัดแจ้งให้มันรู้ชัดแจ้งแล้วก็ควรจะได้กำหนดว่าทุกข์เราได้กำหนดรู้แล้วสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์แต่ความยินดีแต่ความยินร้ายจะเรียกว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเราจะกำหนดรู้แล้วเราก็ละกำหนดละมหาสัพพธรรมแต่แท้ที่จริงไม่ได้กำหนดละดอกมันตั้งใจละเอาไม่ได้แต่มาเกิดพระโตทุกอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วมันก็การหาเหตุพระโตที่มันเกิดมาจากไหนหนอมันเกิดมาจากความยินดีเกิดมาจากความยินร้ายความยินดีความยินร้ายมันเกิดขึ้นในจิตนี่ท่านก็ต้องดูจิตดูความยินดีดูความยินร้ายแล้วมาดูไปดูมามันก็เหตุมันมีพลังแก่กล้าขึ้นมันก็กลายเป็นความเป็นกลางตัดกระแสแห่งความยินดียินร้ายได้เด็ดขาดท่านจึงว่าสมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละเรามาละได้แล้วจิตมันรู้ว่าเราละได้แล้วเรามาละสมุทัยได้เด็ดขาดจิตเป็นตัวปกติรู้เป็นเบิกบานความยินดียินได้ตามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาดับไปหมดแล้วมันจะเป็นอะไรซะอีกอ่ะทั้งแค่นิโรธะตัวดับนั่นเองธรรมะนิโรธะจะไปเข้าใจว่าคิดก็ดับอารมณ์ก็ดับอะไรก็ดับมัดไม่มีเหลือไม่ใช่อย่างนั้นเลยจิตมันมีความคิดมีปัญญาก็คิดพิจารณาอยู่แต่ความยินดียินได้ไม่ดีแต่ความยินดียินได้มันดับไปแล้วทุกข์มันจะมาแต่ไหนแต่เราไม่มีแต่ความยินดียินได้ไม่มีสุขไม่มีทุกข์มารบกวนจิตต่างๆโดยเพื่อนทำท่านต้องมองเห็นทางที่จะปฏิบัติต่อไปอะไรเกิดขึ้นกำหนดรู้อะไรดับไปกำหนดรู้เพียงแต่การว่ารู้แล้วก็ปล่อยวางไปไม่ใช่ท่านถือมั่นในสิ่งใดมันต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเท่านั้นญาณันตะคณะเมทัศนังอุตปาทิปริยาวจีในวันจักรเนทุสเวเรเนกุตุจตุสวรริยสัจเจตุทุปันทุสุทั้งหลายสิ่งที่มันจะดับอยู่กับจิตท่านเป็นสิ่งที่ควรเพียงแต่กำหนดรู้เท่านั้นนะอย่าไปพยายามดับมันอย่าไปพยายามละมันกำหนดรู้ธรรมชาติของจิตก็มีสิ่งรู้แต่สิ่งนี้สิ่งระลึกเมื่อจะถึงพลังแก่ข้าจิตมันจะทำหน้าที่ละวางของมันเองเพราะฉะนั้นใครเมื่อพลังจิตเขียนสมาธิปัญญายังไม่ประชุมต้องเป็นเอกายนะมัคอย่าไปยึดละกิเลสเป็นอันขาดเดี๋ยวจะเป็นว่าตายแต่ฉะนั้นทางที่ถูกที่ต้องทำจิตให้บริสุทธิ์ทำจิตให้บริสุทธิ์ทำปัญญาคือการเห็นให้บริสุทธิ์ทำจิตให้บริสุทธิ์นั้นเป็นอะไรเพื่อไม่นั่งสมาธิภาวนาก็ได้เป็นว่าต้องยัดขันเติมไม่ได้เป็นญาติโยมผู้มาประทับประถามุ่งตรงต่อที่จะทำความดีจะได้ผลให้ก็จะทราบและทำประสงค์อย่างดีแต่ภาวนาแบบถ้าภาวนามือถึงวันนี้แต่เมตตาประจันญาติจังโยมปฏิบัติสายนั้น
เกิดเอาแตงโมเลยโตทุเรียนเป็นห่อไม่ใส่บาตรก็จะว่าอย่างนั้นอันนั้นมันเป็นไม่บริสุทธิ์ใช่นั่งสมาธิแล้วที่ฐานท่านจะมาวัดพระธาตุเอาเงินมาช่วยเหลือสร้างวัดพระธาตุให้เอาปัจจัยสี่มาประเคนให้มากๆแต่เมื่อเขามาประเคนแล้วก็ทะเลาะกันแย่งกันให้มาผ่านนี่แต่นี่ใจมันไม่บริสุทธิ์จิตมันไม่บริสุทธิ์เพราะไม่ปฏิบัติมุ่งตรงต่อธรรมะคำสอนไปมุ่งตรงต่อความนิยมชมชอบที่ได้จากประชาชนไปมุ่งตรงต่อรากผลที่มันจะบังเกิดขึ้นโน้นอันนั้นพระพุทธเจ้าท่านทิ้งแล้วจะไปทางยมมันแล้วเอาตรงว่าทำอย่างไรใจมันจึงสงบทำอย่างไรใจมันจึงสงบกิเลสทำอย่างไรมันจะวิ่งหนีตัวกิเลสลูกสาวพญามารได้นางตัณหานางราคานางอะไรดีเนี่ยมันกำลังมาห้อมร้อนอยู่ทำไงมันจะเกิดหรือมันพ้นเอากันที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจิตต่างปณิธานเอาไว้จิตนิหาคดีนิการจิตตั้งจิตที่ตั้งไว้จิตแล้วมันก็มีแต่ต่อทุกข์ถ้าเราไปตั้งใจเอาไว้ปรารถนาสิ่งที่เป็นอาเมตตาเกิดคุณธรรมแต่เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตมันไปติดอยู่ที่อาเมตแต่มันแย่งกันได้คุณธรรมไม่มีใครแย่งได้หรอกเพราะฉะนั้นคนปฏิบัติเก่งๆต้นหน้าต้นตาประพฤติปฏิบัติของใครของเราไปใครจะเป็นไงทั้งใครใครจะลงนรกใครจะเป็นสวรรค์ทั้งใครเรามาตัวจะลอยจะลงนรกตายเดียวเท่านั้นตั้งใจปฏิบัติที่ปฏิบัติชอบอยู่เท่านั้นมันอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวเลยใครจะลงนรกจะยังไงก็ท่านใครสิถ้าคนทั้งโลกจะลงนรกหมดเราไปนั่งอยู่บนสวรรค์ตามอยู่ตัวคนเดียวนางเทวดามาห้อมล้อมเขาไม่มีเพื่อพระบุตรพระอินทร์ตรงไหนจะมาแย่งเด้อมันจะไม่ดีเหรอเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวคนอื่นเขาจะลงนรกตัวเราที่จะลงนรกบางทีเราไปกลัวคนอื่นเขาจะลงนรกไปตอนเขาเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติตามเราก็น้อยอกน้อยใจบางทีเผลอไปด่าก็ต้องไปประจานก็บังคับตัวนรกใจด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปก่อเรื่องก่อราวให้ตัวเองต้องเดือดร้อนแล้ววันนี้การอบรมเกี่ยวกับเรื่องสมาธิที่ปัจจนาก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาวันต่อไปก็ค่อยฟังเข้าปฏิบัติจะได้เลิกกันไปแล้วให้ว่าพระเดินนั่นแหละอย่าไปเอาแต่คุยกันถ้าเรียนวัดเราเนี่ยเสียงก็นิการนักตะกีนั่นไม่มีเขาประกาศว่าจะทุกมวยโลกเมื่อไหร่พระในทางวัดจะเห็นจะบอกให้ถึงแต่ตรงนี้เนี่ยอุตริข้าวโมหันที่เขาศีล227ถึง40ถ้างั้นศีล5ศีล8ศีล10ไม่ต้องให้มันได้แหน่ลูกเอ้ยเรื่องดูมัดโตมวยโตหมอลำขาดต้องมันไม่ใช่หรอกมันเป็นศัตรูต่อธรรมจันทร์กันนัตติตาวาจุตาวิโสตาทัศนาเวรมณีข้าพเจ้าต้องเป็นจากการดูการฟ้อนรำขับร้องตะโกนดนตรีหรือการละเล่นอันเป็นข้าเกิดแก่พรหมจรรย์